บอกว่ายามมื้อแรงยามพบค่ำเสียงนกกระสิจ้อแจ๊จ้อแจ๊เราก็มากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรานั่นแวะซื้อปลาอยู่นี่แหละจ้ะมาหาห้างมิมเพิ่นสูบปลาเลยมาแวะซื้อน้ำเพิ่นปลานกตัวนี้ตำสายบัวอะไรตำไม้โอ้ให้จอดให้ดีด้วยเสียแรกเลยหาตึกสะดุ้งเทียงหน้าเทียงนี้งามเลยสั่นกันเซ็ตเลยถ้าอยู่เขานะพายุฤดูร้อนกดกระลม